สวัสดีค่ะ ดิฉันนายทฤษฎีอินทซอยชื่อเล่นน้องแพรรี่อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม บทเพลงที่จะมานำเสนอในวันนี้คือสุดสงวน3 ชิ้นค่ะ